ย้ายประเทศกันเถอะทีมเกาหลีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็จะมารีวิวค่ะข้อดีข้อเสียของการย้ายไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะรวมถึงช่องทางว่าจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างแล้วก็คำแนะนำต่างๆมีอะไรกันบ้างก็ไปฟังข้อมูลทั้งหมดได้เลยเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งด้วยนะคะกระแสย้ายประเทศกันเถอะนะคะเรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยนะคะเพียงแค่เปิดเพจขึ้นมาในวันแรกนะคะก็มีสมาชิกปาเข้าไปถึงหลักแสนแล้วหลายๆคนนะคะก็มารีวิวค่ะแนะนำนะคะแล้วก็พูดถึงช่องทางลู่ทางที่จะสามารถย้ายไปอาศัยอยู่ประเทศนั้นๆนะคะที่เขาได้อาศัยอยู่นั่นเองก็ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียวเราเองนะคะในฐานะของคนรักประเทศเกาหลีนะคะทีมเกาหลีนั่นเองก็อดใจที่จะไม่ทำคอนเทนต์นี้ไม่ได้จริงๆนะคะอดใจไม่ไหวจริงๆก็นำเสนอข้อมูลในมุมมองของประเทศเกาหลีสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจหรือว่าอยากจะย้ายไปอาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีก็น่าจะได้มีข้อมูลเบื้องต้นไว้ตัดสินใจกันนะคะเชื่อว่านะคะเกาหลีนะคะก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ใครหลายๆคนก็เล็งไว้นะคะว่าอยากที่จะย้ายไปอาศัยอยู่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเราสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็จะมีสภาพภูมิอากาศที่ค่อนข้างต่างจากบ้านเราพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแปลกใหม่แล้วก็ไม่เหมือนบ้านเราเกาหลีใต้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีความบอบช้ำนะคะทางประวัติศาสตร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะแต่ว่าเขาก็พัฒนาประเทศของเขาค่ะให้เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเลยในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีนะคะจนเจริญมากๆนะคะจากที่เคยตามเราอยู่กลายเป็นนำแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียวทั้งที่บ้านเรานะคะก็มีทรัพยากรนะคะต่างๆมากมายหลายด้านนะคะดีกว่าเขาอีกนะคะแต่ทำไมนะคะคำถามคือทำไมเขาถึงพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็นำเราได้ไกลขนาดนี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นหลายๆอย่างของบ้านเราจริงๆค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่จะนำมาแชร์หรือว่านำมาเล่านะคะก็ไม่ได้ต้องการที่จะมาด่าเอาสนุกนะคะไม่ได้มาด่าบ้านเราเพราะว่าเราก็รักบ้านเกิดเมืองนอนของเราเหมือนกันนะคะแต่ว่าอะไรที่มันดีเราก็ว่าดีนะคะอะไรที่มันไม่ดีเราก็ยอมรับแล้วก็อยากที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นใจก็หวังลึกๆค่ะว่าสักวันหนึ่งบ้านเมืองของเรานะคะมันจะพัฒนาไปได้อย่างน้อยอะค่ะถ้ามันเป็นได้สักครึ่งหนึ่งของเกาหลีก็ดีใจมากๆแล้วนะคะสิ่งที่คนนะคะเบื่อหน่ายมันไม่ใช่ประเทศค่ะจริงๆเบื่อคนเบื่อระบบแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากกว่าความคิดของการอยากจะย้ายประเทศของเรานะคะมันเกิดมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วนะคะแล้วเรานะคะก็ลองค่ะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเกาหลีเป็นประเทศแรกนะคะเพราะว่าก็เป็นประเทศในฝันที่อยากจะไปเลยพอได้ไปแล้วก็ชอบมากจริงๆค่ะเพราะว่าก็ได้ไปเจอสิ่งที่บ้านเมืองเราไม่มีได้ไปเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะแน่นอนค่ะว่าได้ไปเห็นคุณภาพชีวิตนะคะการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของเขานะคะแต่ก็ไม่ได้มีแค่ด้านดีแน่นอนค่ะได้ไปเห็นทั้งมุมที่ดีมุมที่แย่คนดีคนเลวปะปนกันไปแต่มันเป็นทุกที่เหมือนกันทั่วโลกค่ะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจมันด้วยนะคะว่ามันเป็นธรรมชาติของมันจริงๆและหากถามว่าประเทศเกาหลีดีไหมคำตอบนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่คุณถามอะค่ะเขาชอบประเทศเกาหลีด้วยหรือเปล่าถ้าเขาชอบนะคะสิ่งที่เขานำเสนอหรือว่าตอบคุณนะคะก็จะเป็นในมุมมองที่ดีนะในมุมมองที่เขาชอบแต่ถ้าเขาไม่ชอบประเทศเกาหลีนะคะเขาก็จะพูดในมุมมองที่แย่ๆแล้วก็พูดถึงในสิ่งที่เขาไม่ชอบออกมายกตัวอย่างนะคะเกาหลีเป็นประเทศที่มี4ฤดูสำหรับคนที่ชอบก็จะบอกว่ามันดีอะมันได้เห็นหิมะที่บ้านเราก็ไม่มีถูกไหมคะแล้วก็มีฤดูต่างๆฤดูใบไม้เปลี่ยนสีฤดูใบไม้ผลิแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบเขาก็จะบอกว่ามันใช้ชีวิตลำบากค่ะหน้าหนาวกว่าจะออกไปทำงานได้นะต้องเปิดฮีตเตอร์อีกเปลืองไฟอีกนี่คือในมุมมองของคนที่ไม่ชอบเห็นไหมคะว่ามันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนจริงๆและในวันนี้ค่ะก็จะมาเล่าแล้วกันนะคะเป็นรีวิวค่ะการไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะระยะเวลาประมาณ2 ปีแล้วก็ยังคงคลุกคลีกับคนเกาหลีนะคะมาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าแต่งงานด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบศึกษาประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนกันนั่นเองมันเป็นความชอบส่วนตัวค่ะแล้วยิ่งศึกษาเราก็ยิ่งชอบนะคะก็มาฟังในมุมมองของเราแล้วกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างมาเริ่มกันที่พาร์ทแรกนะคะเป็นในส่วนของข้อดีแล้วก็ข้อเสียจะแบ่งเป็น10ข้อดีแล้วก็10ข้อเสียค่ะข้อดีนะคะข้อแรกเกาหลีมี4ฤดูนะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่าสำหรับเรานะคะมันคือข้อดีค่ะเพราะว่าเราเองเป็นคนที่ชอบหิมะมากๆนะชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบเห็นการเปลี่ยนแปลงของแต่ละฤดูชอบสภาพภูมิอากาศนะคะเพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอากาศที่เย็นนะ 6-7 เดือนเนี่ยจะเป็นอากาศเย็นแน่นอนค่ะได้เห็นหิมะแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเกิดขึ้นมากมายสำหรับคนขี้เบื่ออย่างเราการได้อยู่ในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆสลับกันแบบนี้ค่ะมันคือความสนุกแล้วก็ตื่นเต้นถ่ายรูปสวยด้วยสาวๆน่าจะชอบนะคะข้อดีข้อที่2นะคะก็คือในเรื่องของการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็มีตัวเลือกที่หลากหลายเราสามารถที่จะแพลนการเดินทางได้เลยนะคะเพราะว่ารถเมล์ของเขาค่ะจะค่อนข้างมาตรงเวลาจะมีตารางบอกไว้นะคะชัดเจนเลยนะคะว่าอีก5นาที10นาทีรถของเราก็จะมาแล้วนะคะแล้วสภาพของรถก็ใหม่นะคะมีคุณภาพนั่นเองที่เกาหลีนะคะแทบจะไม่เห็นสะพานลอยเลยนะคะแต่ว่ารถก็ไม่ติดค่ะมีการจัดการแล้วก็การวางผังเมืองที่ค่อนข้างจะดีนะคะสะดวกรวดเร็วรถไม่ติดไม่เสียสุขภาพจิตเป็นข้อดีที่ชอบมากๆนะคะใน1ในข้อที่ไปอาศัยอยู่ที่เกาหลีค่ะมาถึงข้อดีข้อที่3กันบ้างนะคะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยสูงค่ะที่เกาหลีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะที่มีความระบบความปลอดภัยค่อนข้างดีเลยนะคะเพราะว่ากล้องวงจรค่อนข้างเยอะค่ะกล้องเยอะค่าปรับสูงนะคะแล้วก็คนกลัวกฎหมายก็เลยจะไม่ค่อยมีคนกล้าทำผิดสักเท่าไหร่แต่มันมีค่ะเปอร์เซ็นต์ที่มีแต่ว่าต้องโชคร้ายจริงๆเพราะจากการที่ไปอาศัยอยู่นะคะคนเมาค่ะนอนเกลื่อนถนนโทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์มันก็อยู่ของมันแบบนั้นนะคะตรงริมถนนนะคะพอเขาหายเมาตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็ยังอยู่ครบค่ะแฟนเรานะคะเคยไปจอดรถที่ปั๊มน้ำมันค่ะเวลาเข้าห้องน้ำแบบนี้เขาก็สตาร์ททิ้งไว้แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเราก็ไปเข้าห้องน้ำเราเองกังวลค่ะกลัวรถหายแต่เราทำแบบนี้อยู่เป็นประจำเลยค่ะแล้วเขาก็พูดเสมอว่าไม่มีใครเอาหรอกไม่มีใครกล้าหรอกแบบนี้ค่ะแล้วมันก็จริงนะคะที่มันก็ไม่หายจริงๆแล้วไม่มีใครกล้าจริงๆก็เป็นอีกเรื่องที่ค่อนข้างจะช็อกสำหรับการที่ได้ไปเห็นแรกๆของเราเหมือนกันนะคะข้อที่4นะคะเทคโนโลยีทันสมัยนะคะบ้านทุกบ้านของที่เกาหลีนะคะจะใช้รหัสนะคะการกดรหัสแทนการใช้ไขกุญแจแบบบ้านเรานะคะดีมากๆเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็เร็วนะคะใช้การ์ดใบเดียวค่ะสามารถยิงได้เป็นทั้งรหัสที่บ้านใช้การ์ดใบเดียวนะคะในการจ่ายเงินทุกที่สะดวกรวดเร็วเหมือนกันที่บ้านแฟนค่ะมองเข้าพูดได้นะคะสนุกดีนะคะก็มีเทคโนโลยีน่ารักอะไรแบบนี้นะคะอินเทอร์เน็ตค่ะอินเทอร์เน็ตนะคะทุกจุดตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็จะมี Wi-Fi ฟรีนะคะแล้วก็สัญญาณแรงนะคะข้อที่5นะคะจะเป็นในเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่รัฐให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะคู่รักหรือว่าครอบครัวหลากวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องค่าคลอดบุตรนะคะค่ารักษาพยาบาลค่ายาค่าเล่าเรียนส่งเสียไปจนถึงชั้นมัธยมเรียนฟรีค่ะแล้วก็มีศูนย์นะคะที่อยู่ใกล้บ้านก็คอยช่วยเหลือครอบครัวหลากวัฒนธรรมถ้าเรามีปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะมีปัญหาสามีทำร้ายอยากหางานหรือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเข้าไปขอความช่วยเหลือในศูนย์ใกล้บ้านได้ด้วยนะคะดีมากๆคือเขาดูแลเราเสมือนเราเป็นประชาชนคนเกาหลีคนหนึ่งเลยนะคะไม่ได้มองแค่ว่าเราเป็นชาวต่างชาตินี่คือการช่วยเหลือสนับสนุนของรัฐบาลที่เกาหลีนะคะซึ่งมันดีแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะนอกจากนี้ก็จะมีสิทธิ์ในการซื้อบ้านในราคาพิเศษนะคะสำหรับคู่สมรสชาวต่างชาติแบบนี้ก็มีค่ะมีบริการสอนภาษาฟรีด้วยนะคะสำหรับทั้งชาวต่างชาติแบบแม่บ้านพ่อบ้านที่แต่งงานนะคะแล้วก็ต้องการเรียนรู้ทั้งภาษาแล้วก็วัฒนธรรมก็มีการสอนให้ฟรีนะคะเป็นสวัสดิการต่างๆที่รัฐบาลของที่เกาหลีนะคะให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนครอบครัวหลากวัฒนธรรมแบบนี้ข้อดีข้อที่6นะคะก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหรือว่าวิถีชีวิตนะคะของแต่ละชาติทั้งไทยเกาหลีไทยนะคะก็จะได้มาเรียนรู้นะคะอาหารการกินอาหารพื้นเมืองภาษาพูดภาษาถิ่นแบบนี้ค่ะก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่มันก็น่ารักดีข้อดีข้อที่7นะคะเป็นเรื่องของรายได้หรือว่ารายรับที่ค่อนข้างมากกว่าบ้านเรานะคะแตกต่างกันมากพอสมควรเลยขั้นต่ำนะคะที่ไปใช้แรงงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะก็เริ่มต้นที่สตาร์ทนะคะก็ประมาณ 50,000 บาทไทยแล้วนะคะโดยไม่จำกัดวุฒิด้วยนะคะไม่ว่าคุณจะไปทำงานโดยการใช้แรงหรือว่าเป็นพนักงานทั่วไปแบบนี้ค่ะก็สตาร์ทใกล้เคียงกับคนเกาหลีเลยนะคะยังไม่รวมพวก OT อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจที่จะไปเก็บเงินไปหาเงินก้อนส่งกลับบ้านแบบนี้ค่ะก
การที่ไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้มากที่สุดแล้วข้อดีข้อที่8นะคะที่เกาหลีนะคะโรงพยาบาลเยอะมากค่ะมากกว่าร้านกาแฟด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าเราจะไปตรงไหนนะคะเราก็สามารถไปใช้บริการของที่โรงพยาบาลได้บางที่ค่ะเป็นร้านขายยานะคะด้านล่างเป็นร้านขายยาด้านบนนะคะก็เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อมันมีจำนวนมีปริมาณที่มากนะคะคนที่ไปใช้บริการนะคะก็เลยใช้เวลาในการที่ไปรักษาอะไรแบบนี้ค่ะไม่นานนะคะ 5-10 นาทีก็เสร็จแล้วนะในการวินิจฉัยโรคนะคะแล้วก็มีทุกที่เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเสียเวลาในการที่ไปรอคิวในการไปโรงพยาบาลเป็นวันๆคนเกาหลีนิดๆหน่อยๆเขาก็ไปโรงพยาบาลแล้วค่ะเพราะว่ามันง่ายมันเร็วแล้วก็มันก็มีเยอะด้วยนะคะมาถึงข้อ 9 กันบ้างแล้วนะคะจะเป็นในเรื่องของความหลากหลายค่ะที่ประเทศเกาหลีนะคะเขาก็มีตัวเลือกในเรื่องของเมืองที่อยู่อาศัยค่ะค่อนข้างหลากหลายไม่ได้มีแค่โซลนะคะไม่ได้มีแค่โซลปูซานนะคะถ้าเกิดคุณชอบแสงสีหรือว่าตัวเมืองใหญ่ๆก็แนะนำว่าไปอยู่ในเมืองหลวงนะคะในตัวเมืองอย่างโซลปูซานอะไรประมาณนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าชอบความเงียบสงบนะคะแล้วก็ประหยัดในเรื่องของค่าที่พักก็แนะนำให้ไปอยู่ตามต่างจังหวัดหรือว่าชานเมืองค่าบ้านค่าที่อยู่นะคะก็จะถูกลงถึง3เท่าเลยแต่ก็อาจจะหางานยากนิดหน่อยนะคะก็ลองดูค่ะว่าเราต้องการที่จะไปอยู่ในเมืองลักษณะแบบไหนแนะนำว่าไม่ต้องเป็นเมืองที่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ต้องเป็นเมืองที่เล็กเงียบจนหางานยากแบบนี้ค่ะเอาละค่ะในส่วนของข้อดีข้อสุดท้ายข้อที่10นะคะก็คือลูกครึ่งค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีความใฝ่ฝันนะคะหรือว่าอยากได้ลูกนะคะมีส่วนผสมนะคะเป็นชาติไหนก็แนะนำว่าให้ไปชาตินั้นอย่างเราค่ะเจาะจงว่าเราชอบคนเกาหลีโดยสเปคอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นคนที่ชอบผู้ชายเกาหลีเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสได้แต่งงานกับคนเกาหลีโอกาสที่จะมีทายาทก็เป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีแบบนี้ค่ะอย่างที่เราตั้งใจผ่านไปแล้วนะคะกับ10ข้อดีมาต่อกันที่ข้อเสียกันบ้างค่ะ10ข้อเสียนะคะข้อเสียข้อแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของค่าครองชีพค่ะแน่นอนค่ะว่าคนที่ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะบางคนนะคะก็เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำส่งเงินกลับมาบ้านนะคะแต่บางคนก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะเพราะอาจจะหลงไปกับแสงสีนะคะติดกินติดเที่ยวนะคะแล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะว่ามันได้มาง่ายได้เยอะก็จ่ายเยอะแบบนี้ค่ะและอีกอย่างนึงก็คือค่าครองชีพค่อนข้างที่จะสูงมากๆถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะไปอยู่ตามตัวเมืองใหญ่ๆอย่างโซลปูซานอะไรแบบนี้ค่ะรายจ่ายจะสูงกว่าต่างจังหวัดหรือว่าตามเมืองเล็กๆนะคะแน่นอนค่ะว่าเมืองใหญ่ๆการหางานมันก็ง่ายแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานดีๆสูงนะคะแต่รายจ่ายหลักๆค่ะอย่างเช่นค่าที่พักนะคะตัวเมืองใหญ่ๆอย่างโซลนะคะโดยเฉพาะใกล้ๆใจกลางเมืองอะค่ะอาจจะที่อยู่นะคะอาจจะราคาสูงถึง 600,000 วอนหรือว่า 18,000 บาทนะคะตีเป็นเงินไทยนะคะประมาณ 18,000ด้วยราคานี้อาจจะได้แค่ห้องไซส์เล็กๆเท่านั้นด้วยนะคะค่าที่พักตามต่างจังหวัดเริ่มต้นที่ประมาณ 200,000 วอนก็มีนะคะหรือประมาณ 5-6,000 แบบนี้ค่ะซึ่งมันก็ประหยัดไปได้ต่างกันเยอะเหมือนกันนะก็ลองเลือกดูค่าเดินทางที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างแพงเนาะนะคะไหนจะค่ากินค่าอยู่อีกนะคะอาหารที่โซลนะคะถูกสุดก็ประมาณ 4,000 วอนหรือว่าประมาณ120 บาทนะคะมื้อหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเลือกที่จะไปทำงานหรือว่าไปเรียนนะคะเราก็เลือกเมืองที่จะไปอยู่ด้วยนะคะข้อเสียอย่างที่2นะคะจะเป็นในเรื่องของอาหารค่ะความหลากหลายในเรื่องของอาหารนะคะไม่ว่าชาติไหนก็สู้อาหารเป็นเรื่องความถูกปากด้วยนะคะเรายังไงก็ต้องถูกปากกับอาหารไทยเพราะเราเติบโตแล้วก็คุ้นชินกับการทานอาหารไทยกินอาหารไทยมาตั้งแต่เล็กๆเวลาที่เราไปอาศัยอยู่ที่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะหรือว่าต่างแดนแน่นอนค่ะว่าบ้านเขาก็จะต้องเป็นอาหารไปอยู่เกาหลีก็ต้องเป็นอาหารเกาหลีนะคะก็จะต้องได้กินอาหารของบ้านเขาก็ไม่ค่อยถูกปากแรกๆถ้าไปเที่ยวนะคะมันก็สนุกค่ะแล้วก็ตื่นเต้นได้กินได้ชิมได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้กินอาหารใหม่ๆที่เราไม่เคยกินมันก็แปลกใหม่ดีแต่นานๆไปค่ะสำหรับคนที่ไปอยู่ค่อนข้างเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะคะเพราะว่าอาหารของเขาค่อนข้างที่จะติดหวานนิดๆขนาดว่าเราเป็นคนที่ชอบกินหวานอยู่แล้วนะคะเรายังรู้สึกเบื่อแล้วก็เลี่ยนคนที่แบบไม่กินหวานน่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวจริงๆที่นู่นเขาก็มีวัตถุดิบแล้วก็อาหารไทยขายแต่ราคาสูงนานๆกินทีไม่เป็นไรนะคะแต่ก็แนะนำให้ก็ซื้อวัตถุดิบมาค่ะแล้วก็มาทำกินกันเองที่บ้านมันก็จะประหยัดกว่านะคะก็อย่างที่บอกอาหารกันนะคะอาหารกินกันตายที่กินบ่อยที่สุดนะคะก็คือแกงกิมจินะคะก็คือการเอากิมจิมาเติมน้ำแล้วก็เติมหมู
มันก็ได้ฟิลแบบแกงส้มบ้านเรานะคะก็กินกันตายจริงๆค่ะแบบให้หายอยากไปเป็นช่วงๆนะคะแต่นานๆทีซื้ออาหารไทยกินก็ได้นะคะให้หายอยากแต่ก็แพงค่ะและเดี๋ยวเงินเก็บก็จะไม่เหลือนะคะก็ต้องคอยเซฟคอยระวังกันด้วยข้อเสียข้อที่3นะคะการเดินทางในชั่วโมงเร่งด่วนคนเกาหลีนะคะหลักๆยังคงใช้บริการนะคะเป็นรถไฟแล้วก็รถบัสนะคะในเรื่องของการเดินทางแต่ว่าช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะเลิกงานหรือว่าตอนเช้าที่ไปทำงานแบบนี้ค่ะก็จะเบียดเสียดค่อนข้างที่จะคนก็ไปใช้บริการกันเป็นจำนวนมากนะคะก็ทำให้ได้ฉายากันเลยค่ะว่ารถไฟใต้ดินนะคะคนเกาหลีจะเรียกว่าจิอกชอลนะคะจิอกที่แปลว่านรกนะคะก็เอามาเปรียบเทียบเรียกกันว่ารถไฟนรกนั่นเองนะคะจากเดิมรถไฟใต้ดินจะเป็นชิฮาชอลนะคะก็จะเป็นจิอกชอลนะคะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะคะว่าน่าจะเบียดเสียดแล้วก็ทรมานมากๆเลยสาเหตุที่ยังต้องใช้บริการขนส่งนะคะเป็นรถไฟหรือว่ารถบัสเพราะว่าราคามันจะถูกกว่าถ้านั่งแท็กซี่แบบนี้ค่ะสตาร์ทนะคะถ้าอยู่โซลสตาร์ทก็จะประมาณ 3,000 วอนนะคะกดมิเตอร์เริ่มที่ 3,000 วอนนะคะถ้าเป็นตามต่างจังหวัดก็จะถูกลงมานิดนึงค่ะก็จะเหลือ 2,800 ยังไม่นับรวมรถแท็กซี่สีดำนะคะโมบอมนะคะโมบอมแท็กซี่นะคะหรือว่ารถแท็กซี่ไฮคลาสมีระดับนิดนึงนะคะรถสีดำแบบนั้นนะคะยิ่งแพงนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลือกไปทำงานสถานที่ทำงานที่สามารถเดินทางไปทำงานได้ก็จะไม่ต้องเครียดกับแบบนี้อันนี้ก็ทำให้เห็นภาพนะคะว่าถ้าเกิดไปใช้ชีวิตจริงๆแล้วมันจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะก็เตรียมรับสภาพด้วยแล้วกันนะคะข้อเสียข้อที่4ค่ะถ้าหากว่าย้ายไปอยู่ที่เกาหลีนะคะอาจจะมีโอกาสได้เจอกับคนกลุ่มประเภทชอบเหยียดเคยได้ยินไหมคะว่าคนเกาหลีชอบเหยียดมากๆนั่นแหละค่ะจริงๆแล้วคนเกาหลีนะคะก็แบ่งเป็น2กลุ่มอย่างชัดเจนเลยค่ะก็จะเป็นกลุ่มของคนที่หัวสมัยใหม่นะคะเปิดรับสิ่งต่างๆนะคะมีลายสักไม่เป็นไรแต่งตัวได้หลากหลายจะเซ็กซี่เปิดบ่าเปิดไหล่ก็ไม่เป็นไรรับได้นะคะจะเป็นเพศทางเลือกก็ไม่เป็นไรกับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ไม่เหมือนตัวเราผิดธรรมชาติมีรอยสักหรือว่าเป็นกลุ่ม LGBT เพศทางเลือกที่3อะไรแบบนี้ค่ะเขาจะเหยียดแล้วก็มีอาการนะคะแสดงความรังเกียจออกมาได้อย่างชัดเจนอย่างเช่นมีน้องในกลุ่มค่ะเขาก็เรียนภาษาเกาหลีด้วยกันนะคะเขาก็ไปติดตามคนเกาหลีไปกดไลฟ์สตอรี่ใน IG ของคนเกาหลีคนนี้นะคะแล้วนางมาเห็นว่า1เป็นคนต่างชาติค่ะ2เป็นเพศทางเลือกที่3นางด่ากลับเลยค่ะแล้วใช้คำหยาบคายด้วยนะคะหยาบคายมากๆด้วยนะคะน้องเอามาให้ช่วยแปลว่าคนเกาหลีเขาพูดว่าอะไรสงสารน้องมากๆเลยค่ะคือด่าหยาบคายมากๆนี่คือลักษณะของการเหยียดที่ค่อนข้างน่ารังเกียจเลยนะคะแล้วส่วนตัวเราเองก็เคยเจอคนเกาหลีลักษณะที่แบบเราเองมีรอยสักแล้วเขาก็ทำท่าทีรังเกียจแล้วก็อย่ามาใกล้ตัวเขาอย่ามาแตะตัวเขาไปนั่งห่างๆได้ไหมอย่าใกล้เขามากเขากลัวติดเชื้อโรคมีลักษณะการรังเกียจแล้วก็แสดงออกในเรื่องของการเหยียดแบบนี้อย่างชัดเจนมากๆแรกๆที่เราได้เจอลักษณะแบบนี้ก็ตกใจค่ะแต่หลังๆนานๆไปเริ่มเข้าใจว่าคนเกาหลีเขาก็มีหลากหลายทางความคิดมีคนดีมีคนที่แย่นะคะเริ่มเข้าใจแบบนี้เราก็เลยไม่ถือสาเขานะคะไม่อยากให้มันเป็นเรื่องเป็นราวกันมากกว่านะคะเพราะว่านิสัยแบบนี้เราไปแก้อะไรเขาไม่ได้ถ้าเกิดเจอคนแบบนี้ก็แค่ปล่อยผ่านเท่านั้นมาถึงข้อ5กันแล้วนะคะเป็นในเรื่องของการปรับตัวค่ะแน่นอนค่ะว่าการที่คนคนหนึ่งนะคะจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างแดนค่ะต่างบ้านต่างเมืองนะคะมันก็จะต้องไปเรียนรู้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมากมายนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในเรื่องของการปรับตัวในระยะแรกนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตนะคะอาหารการกินนะคะสภาพอากาศผู้คนรวมไปจนถึงเรื่องของภาษาถ้าเราไปที่เกาหลีแน่นอนค่ะว่าถ้าเราสื่อสารไม่ได้ก็ใช้ชีวิตค่อนข้างยากเลยนะคะค่อนข้างลำบากเลยและถ้ายิ่งไปมีแฟนแต่งงานมีลูกนะคะแน่นอนว่ามันจะต้องเกิดสังคมนะคะไม่อย่างนั้นเราจะสามารถสื่อสารกับที่โรงเรียนของลูกได้ยังไงจริงไหมคะดังนั้นนะคะก็มาต่อกันเรื่องลูกเลยนะคะถ้าเกิดว่ากรณีที่มีลูกนะคะตรงนี้มีปัญหามากๆเลยครอบครัวที่มีลูกครึ่งนะคะเป็นครอบครัวหลากวัฒนธรรมมีสถิตินะคะว่าลูกครึ่งเนี่ยถูกบูลลี่ถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนที่โรงเรียนนะคะสถิติเนี่ยสูงมากๆเลยไม่ใช่แค่เพื่อนที่ทำร้ายหรือว่าแกล้งนะคะแม้แต่ครูเองก็เหมือนกันค่ะก็เคยมีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะว่าครูที่โรงเรียนนะคะก็ทำร้ายเด็กลูกครึ่งนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าวิธีแก้ของเขานะคะเขาก็มีกล้องวงจรปิดค่ะให้เราได้เห็นนะคะว่า
ที่โรงเรียนลูกของเราเป็นยังไงแล้วเราก็ต้องคอยสอบถามกับลูกบ่อยๆนะคะคอยช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วก็ที่นู่นอย่างที่บอกค่ะว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งให้ครอบครัวหลักวัฒนธรรมนะคะใช้ชีวิตได้แบบตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างให้ความช่วยเหลือแล้วก็มีหน่วยงานเข้ามาซัพพอร์ตในเรื่องนี้ทั้งครอบครัวหลักวัฒนธรรมแล้วก็ลูกครึ่งนะคะที่เกิดจากพ่อแม่2 สัญชาติด้วยมาถึงข้อที่7นะคะในเรื่องของข้อเสียถ้าเราไปใช้ชีวิตนะอยู่ที่ประเทศเกาหลีก็มีโอกาสที่จะได้ไปเจอกับคนเกาหลีนิสัยแปลกๆนะมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าเนี่ยค่ะเต็มไปหมดเลยจริงๆแล้วคนเกาหลีก็เหมือนกันนะคะเหมือนทุกที่ทั่วโลกนั่นแหละนะคะก็มีทั้งคนดีคนแย่นะคะมีครอบครัวที่ดีครอบครัวที่แย่อยู่ที่ว่าเราจะได้ไปเจอไปสัมผัสกับกลุ่มคนแบบไหนนะคะส่วนตัวเองนะคะสภาพแวดล้อมที่เราเคยอยู่นะคะกับเคยทำงานกับคนเกาหลีร่วมกับคนเกาหลีนะคะก็เขาก็น่ารักแล้วก็ดูแลใส่ใจดีมากๆนะคะครอบครัวของแฟนเองนะคะก็ส่วนตัวแล้วเขาก็ไม่เคยมายุ่งนะคะก็ให้ไปใช้ชีวิตของตัวเองให้รอดเถอะแบบนี้นะคะไม่ได้เข้ามายุ่งวุ่นวายกับครอบครัวเราเลยแต่บางครอบครัวค่ะก็ฟังแม่เล่ามาจนหูชาเหมือนกันนะคะว่าแม่ย่านี่ก็แบบเยอะสิ่งนะคะทำอาหารไทยก็ไม่ได้นะคะทำนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เจ้ากี้เจ้าการจะเลี้ยงลูกแบบไทยแบบเราไม่ได้นะคะต้องเป็นแบบเขาเท่านั้นหลายๆบ้านนะคะก็ทะเลาะกันเรื่องแม่ย่าก็อย่างที่บอกว่าอยู่ที่วาสนาว่าจะได้ไปเจอกับคนแล้วลักษณะครอบครัวแบบไหนด้วยแต่แปลกเลยนะคะที่เจอกันตามท้องถนนถ้าเกิดคนที่ไปอยู่ที่เกาหลีบ่อยๆค่ะก็จะเห็นนะคะมนุษย์ลุงมนุษย์ป้านะคะเดินชนอย่างแรงนะเดินอยู่แล้วก็มาชนเราแบบนี้ค่ะไม่ต้องตกใจนะคะมันก็เป็น culture shock ที่เป็นเรื่องธรรมดาของเขาแล้วเวลามีปากเสียงใครเสียงดังกว่าชนะโคเรียสไตล์นะไม่ต้องตกใจนะคะก็อาจจะได้ไปเจอกับมุมมองอะไรแบบนี้ก็ให้รู้ไว้ก่อนนะคะจะได้เตรียมใจไว้ข้อเสียข้อที่8นะคะเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประเทศที่อนุรักษ์นิยมมากๆนะคะยังค่อนข้างที่จะใช้ภาษาเกาหลีเป็นหลักใช้ภาษาอังกฤษน้อยมากนะคะสังเกตได้จากตามป้ายถนนหนทางค่ะที่บอกทางอะไรแบบนี้แทบจะไม่เห็นภาษาอังกฤษเลยนะคะหลักๆเลยเป็นภาษาเกาหลีค่ะป้ายตามป้ายร้านอาหารตึกต่างๆป้ายบอกทางเนี่ยแหละค่ะใช้แต่ภาษาเกาหลีเป็นหลักจริงๆนะคะนอกจากนี้นะคะก็ส่วนใหญ่นะคะจะใช้รถของประเทศที่เขาผลิตนะคะยานะเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนี้ค่ะค่อนข้างที่จะรักชาตินะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่ความอุรีไม่ใช่พวกของเราอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้รับความนิยมนะคะข้อเสียข้อที่9นะคะคนเกาหลีเนี่ยค่อนข้างรักพวกพ้องมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนต่างชาติไม่ใช่พวกพ้องไม่ใช่คนของเขายังคงเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นชาติอื่นเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นลำดับที่2ที่3นะคะยิ่งระบบงานแบบนี้ค่ะคนเก่ง2คนคนนึงเป็นคนเกาหลีคนนึงเป็นคนต่างชาติแน่นอนค่ะใครที่จะได้มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งได้มากกว่าก็ต้องเป็นคนของเขาถูกไหมคะจริงๆบ้านเราก็น่าจะเหมือนกันนะคะแต่ของเกาหลีเนี่ยความรักชาติรักพวกพ้องมาก่อนมาถึงข้อเสียข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อที่10กันแล้วนะคะข้อนี้นะคะแน่นอนค่ะจะเป็นในเรื่องของความต่างทางวัฒนธรรมค่ะเราเติบโตมาในสังคมแบบนี้วัฒนธรรมแบบนี้นะคะย่อมที่จะแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเรื่องให้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานสามีภรรยานะอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะอย่างเช่นคนเกาหลีเขาก็จะไม่ค่อยถือสาเรื่องความสูงต่ำของศีรษะเท้าหัวเท้าเขาถือว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในร่างกายเป็นแค่อวัยวะแต่คนไทยก็จะหัวคือของสูงเท้าคือของต่ำคนเกาหลีก็เท้าพาดบ่ากันเลยถีบหัวอะไรแบบนี้นะคะคนไทยก็จะให้ฉันใส่พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องแบบมีเรื่องให้ต้องคุยต้องเคลียร์ต้องปรับความเข้าใจกันหลายอย่างก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับในพาร์ทแรกข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะต่อมาในพาร์ทที่2นะคะเมื่อเราต้องการที่จะย้ายไปอาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะจะมีช่องทางอะไรเตรียมตัวยังไงนะคะมีอะไรที่ต้องรู้บ้างนะคะอย่างแรกเลยก็คือวิธีการที่เราจะไปที่ประเทศเกาหลีได้นะคะก็อย่างเช่น1นะคะไปทำงานค่ะแน่นอนค่ะก็มีทั้งสมัครจากที่ไทยนะคะหรือว่าสมัครนะคะลงทะเบียนไปกับกรมแรงงานนะคะถ้าเกิดสมัครไปกับกรมแรงงานค่ะก็จะมีการสอบทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะคะสอบเรื่องของภาษานะคะมีการทดสอบต่างๆถ้าผ่านทุกขั้นตอนแล้วนะคะก็ลงทะเบียนแล้วนายจ้างก็จะเรียกเรานะคะก็ทำคลิปไว้นะคะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะคะก็บอกรายละเอียดทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะนอกจากเรื่องงานค่ะก็จะเป็น
ไปเรียนค่ะไปเรียนที่เกาหลีนะคะก็มันก็มีตั้งแต่เรียนระยะสั้นระยะยาวก็มีเหมือนกันหรือจะขอทุนนะคะเพื่อไปเรียนก็ได้เหมือนกันค่ะตอนนี้นะคะคือปัจจุบันเนี่ยการขอทุนก็มีเยอะมากๆนะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะหรือว่าอย่างสุดท้ายนะคะก็หาแฟนค่ะหาแฟนหาสามีเป็นคนต่างชาติที่เราต้องการอย่างถ้าเราชอบที่เกาหลีก็หาแฟนเป็นคนเกาหลีแน่นอนค่ะว่ามีแฟนเป็นคนเกาหลีแต่งงานกับคนเกาหลีก็มีโอกาสได้ขอวีซ่าได้เปลี่ยนสัญชาติจากไทยนะคะไทยเกาหลีก็สามารถที่จะย้ายเข้าไปอยู่อาศัยในประเทศเกาหลีได้เหมือนกันนะคะทุกอย่างที่ว่ามานะคะไม่ว่าจะเป็นไปทำงานไปเรียนนะคะมีแฟนเราแค่พาตัวเราออกไปก่อนนะคะแล้วก็มันจะมีลู่ทางของมันไปเองนะคะเรื่อยๆน้องๆหลายคนค่ะก็แค่แรกๆนะคะก็แค่มาเรียนระยะสั้นแล้วก็มามีแฟนเห็นไหมคะมันก็จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็แต่งงานทำวีซ่าเปลี่ยนสัญชาติก็ไปสร้างครอบครัวอยู่ที่เกาหลีมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีที่สามารถที่จะผลักดันตัวเราให้ออกไปได้ทุกๆอย่างนะอยู่ที่เราเลือกก็ลองเอาวิธีที่น่าจะได้ผลกับเราไปปรับใช้ดูนะคะต่อมานะคะสิ่งที่ควรจะต้องรู้เลยนะคะก็คือเรื่องของเงินทุนสำรองค่ะไม่ว่าเราจะไปทำงานนะคะก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะมีเงินทุนนะคะตั้งแต่เรื่องของการเรียนภาษานะคะแล้วก็การสอบนะคะก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยมันจะมีขั้นตอนของการสอบทั้งทฤษฎีปฏิบัตินะคะการตรวจสุขภาพนะคะการขอเอกสารต่างๆค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนแล้วก็รายละเอียดเยอะพอสมควรเลยส่วนถ้าจะไปเรียนแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีเงินโชว์สเตทเมนต์เพราะว่าเราต้องขอวีซ่าถูกไหมคะรายละเอียดไม่แน่ใจว่าเป็นหลักแสนหรืออะไรนะคะก็ต้องมีเงินทุนสำรองไว้นะคะก็เป็นเงินโชว์ในแบงก์ว่าไม่ได้ไปทำงานอย่างแน่นอนจริงๆไปใช้วีซ่าไปเรียนเราสามารถไปทำงานได้นะคะแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขของเขาค่ะว่าสามารถทำงานได้กี่ชั่วโมงต่อวันเพื่อไม่ให้กระทบกับเวลาของการเรียนนั่นเองเห็นไหมคะว่ามันต้องศึกษาข้อมูลตรงนี้ให้ดีนะคะไม่ใช่ว่าพอได้วีซ่าเรียนแล้วจะไปลงทำงานแบบเต็มตัวแบบนี้ระวังผิดกฎหมายนะคะระวังถูกตรวจสอบด้วยนะคะแล้วก็เงินสำหรับติดตัวนะคะวันที่ถ้าเกิดว่าจะไปเรียนก็ตามจะไปทำงานก็ตามนะคะวันที่เราไปใช้ชีวิตอยู่จริงๆอะค่ะถ้าไปทำงานกว่าเงินเดือนจะออกถูกไหมคะระหว่างนั้น1เดือนคุณก็จะน่าจะต้องมีเงินอย่างน้อยก็ต้อง 30,000 อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่าที่พักเป็นยังไงร้านหรือว่าบริษัทหรือโรงงานซัพพอร์ตเรื่องที่อยู่ให้มากน้อยแค่ไหนอาหารการกินเป็นยังไงอย่างน้อย 3-5 หมื่นน่าจะมีติดตัวไว้นะคะเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเหตุฉุกเฉินด้วยแล้วเงินเหล่านี้นะคะเราจะหาจากที่ไหนล่ะนะคะอาจจะเงินเก็บส่วนตัวของเรานะคะเงินเก็บเป็นก้อนนะคะเงินจากการกู้เรียนเงินจากการกู้ยืมอะไรแบบนี้ค่ะหลายๆคนค่ะก็ลงทุนมาจากการใช้บัตรเครดิตนะคะกู้หนี้ยืมสินแล้วก็ไปเสี่ยงดวงทั้งนั้นมันในโลกใบนี้ค่ะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆมันต้องลงทุนทั้งนั้นนะคะแต่มันจะคุ้มค่าหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ว่าเราอดทนแล้วก็สู้แค่ไหนด้วยนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำนะคะเลยก็คือเรื่องของภาษาค่ะคนที่อยากจะมาอาศัยที่เกาหลีนะคะไม่ว่าจะมาระยะสั้นจะมาเรียนจะมาทำงานจะมาเที่ยวนะคะหรือว่าแต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่ก็ตามนะคะภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเราควรที่จะเรียนรู้นะคะภาษาเกาหลีในระดับพื้นฐานที่สามารถใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันได้นะคะเพื่อตัวเราเองด้วยนะคะเพราะว่าการที่เราได้ภาษามันก็จะสามารถทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะอย่างที่2นะคะก็คือเตรียมตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมต่างชาตินะคะหรือว่าประเทศที่เรากำลังจะไปอยู่ศึกษาข้อควรทำและไม่ควรทำนั่นเองอย่างเช่นที่เกาหลีค่ะเกาหลีเคยมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะในเรื่องของการทำสงครามกับญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะพูดถึงญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นหรืออวยประเทศญี่ปุ่นต่อหน้าคนเกาหลีเพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดแบบไหนเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องนะหรือคนเกาหลีค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูงมากค่ะเราถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอะไรอยู่นะคะก็พยายามอย่าให้ไปติดหน้าคนเกาหลีเดี๋ยวเขาอาจจะมาชี้หน้าด่าได้นะว่าถ่ายรูปติดเขามาสั่งให้ลบก็เคยมีมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ระวังตรงนี้ด้วยนะคะมันก็เหมือนกับที่เวลาคนต่างชาติมาที่ประเทศของเรานะคะคนต่างชาติฝรั่งนะคะมายืนเหยียบฐานพระพุทธรูปนะคะมากอดคอพระสงฆ์อะไรแบบนี้
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมเห็นไหมคะว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามแล้วว่าศึกษาวัฒนธรรมของแต่ละที่ให้ดีแล้วก็ศึกษาข้อควรทำและไม่ควรทำนะคะ เราจะได้รู้แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานที่นั้นๆได้อย่างเหมาะสมค่ะที่ควรรู้อย่างที่3นะคะก็คือเรื่องของเอกสารค่ะทุกที่ทุกประเทศนะคะมันมีขั้นตอนของมันแล้วก็ยุ่งยากเหมือนกันทุกที่ทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าคุณจะไปอยู่ประเทศไหนก็ตามมันจะต้องมีเรื่องของการดำเนินเอกสารเพราะฉะนั้นค่ะเตรียมพร้อมรับความยุ่งยากเหล่านี้ไว้เลยนะคะว่ามันไม่ง่ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะช่วงแรกอาจจะลำบากในการปรับตัวสักเล็กน้อยนะคะในเรื่องของการภาษาอาหารการกินมาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นถูกไหมคะแต่เมื่อสามารถปรับตัวได้เห็นเงินในบัญชีค่ะเราก็จะมีกำลังใจในการอยู่ต่อมากขึ้นจะสนุกในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นและนี่คือรีวิวนะคะการใช้ชีวิตที่ประเทศเกาหลีข้อมูลทั้งหมดที่ควรรู้ใครที่วางแผนนะคะที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีแบบยาวๆนะคะก็อยากจะให้พิจารณานะคะแล้วก็คิดให้ถี่ถ้วนรอบคอบนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะก็ตัดสินใจแล้วก็พิจารณาให้ดีด้วยนะคะจากปัจจัยหลายๆด้านแล้วก็ข้อมูลที่ให้มาทั้งหมดนี้นะคะว่าตัดสินใจได้อย่างไรสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าการที่ได้มาใช้ชีวิตดูจริงๆค่ะได้ออกมาลองกล้าเสี่ยงดูนะคะแล้วชีวิตที่เราได้มันคุ้มค่าค่ะเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเรามาเจอคนที่ดีคนที่แย่คนที่เลวมาเจอคนหลากหลายรูปแบบก็จริงค่ะแต่ทุกอย่างล้วนเป็นประสบการณ์ทั้งนั้นนะคะแล้วเราก็นำมันนะคะมาเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเราดีขึ้นไปเรื่อยๆเราก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์มากกว่าและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่ามันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็คนที่กำลังหาข้อมูลรวมถึงกำลังตัดสินใจด้วยนะคะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ค่ะหากคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็แชร์ไปให้คนอื่นๆได้รู้ได้เห็นนะคะได้ตัดสินใจไปพร้อมๆกับคุณด้วยนะคะแล้วก็ฝากเพจด้วยละกันนะคะเรามีเพจที่ชื่อว่าเรื่องเล่าจากเกาหลีบายมิโซเป็นในรูปแบบของเพจนะคะแล้วก็มีงานเอกสารที่เป็นข้อมูลทั้งหมดนะข้อมูลดีๆที่เพื่อนๆที่อยากได้เอกสารนะคะไม่ว่าจะเป็นการขอวีซ่าหางานทำงานเอกสารต่างๆนะคะเป็นเอกสารที่จำเป็นจะต้องใช้สำหรับการย้ายถิ่นฐานนะคะเอกสารทั้งหมดนะคะเก็บไว้ในกลุ่มปิดที่มีชื่อว่าสมาคมแม่บ้านเกาหลีนั่นเองก็ไปจอยกันได้ค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอันยองบ๊ายบาย첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어